สวัสดีครับวันนี้มาตกปลากับแบงค์ไอเลิฟฟิชชิ่งเดอะฮันเตอร์นะครับผมครับวันนี้ก็มาตกปลาหมายบ่อธรรมชาตินะฮะของเจ้าของปลาบ่อปลาสลิดนะครับผมซึ่งเป็นบ่อปลาสลิดเก่านะฮะที่เราเลี้ยงบ่อเจ้าของบ่อรู้จักกันนะครับผมบอกแบงค์มาเทสเหยื่อหน่อยมาเทสบ่อหน่อยว่ามีปลาช่อนเหลืออยู่ไหมก็เป็นบ่อหนึ่งที่หมายสวยนะครับนี้ก็ได้โอกาสเทสนะครับผมที่ผมมาตกในครั้งนี้นะครับผมว่าวันนี้ผมจะใช้เป็นพวกตระกูลหนอนยางปลายางทั้งหมดนะครับทั้งหมดที่มีนะครับผมส่วนวิธีในการตกนะวันนี้นะครับแดดจ้าลมไม่แรงแบบนี้ถามว่าตกง่ายไหมตกง่ายนะครับผมตกง่ายวันนี้ตกง่ายนะครับวิธีการตกก็อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับถ้าเกิดมีตัวใหญ่การทำให้เหยื่อพวกเนี้ยช้าๆจินตนาการออกมาเป็นแอคชั่นเหมือนปลาจะตายหนอนจะตายลักษณะแบบดิ้นเบาๆนะครับผมพวกนี้โอกาสที่จะได้ตัวสูงได้ตัวใหญ่สูงนะถ้ามีตัวนะครับเราทำมันช้าวิธีการของผมก็จะเป็นการเวียงไปตกไปนะครับเหยื่อตกน้ำทิ้งเหยื่อลงน้ำไปก่อนพอเหยื่อจมไปแล้วทีนี้เริ่มกอมาพอสายตึงเรายกหนึ่งครั้งเบาๆแล้วก็กลับมากอเป็นสายตึงนะครับทำอย่างนี้นะครับเรื่อยๆนะครับผมครั้งสองครั้งนะครับสลับกันนะครับผมการเจอสลับกันเจอสองครั้งนี้ก็ได้ครับเป็นการแบบว่าสร้างแอคชั่นนะครับผมก็มานั่งตกแบบชิลๆดีกว่าวันนี้ผมขี้เกียจเดินมานั่งตกหนอนยางชิลๆนะครับผมเจอมาเรื่อยๆนะบ่อปลาสลิดเก่านะครับผมก็จะทิ้งเหยื่อไปนะครับรอเหยื่อตกน้ำก่อนนะครับกอมาสายพอตึงนะครับผมลุกช้าๆครับกับผมช้ามารอดูผลงานนะครับวันนี้ว่าจะมีไหมว่าจะมีตัวให้งัดให้ชมไหมครับแต่คนถนัดเจิกแบบขึ้นนะครับผมก็เป็นลักษณะขึ้นลงนะครับบางคนอาจถนัดเจิกแบบข้างนะครับบางคนเจิกแบบข้างบางคนชอบกอแบบมาช้าอย่างนี้ก็ได้นะครับกอมาช้าปุ๊บยกทีนึงกอมาช้ายกทีนึงครับผม2 ทีก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วแต่เราจะจินตนาการนะสำคัญที่สุดคือจินตนาการออกมาในรูปแบบไหนนะครับอยู่ที่เราจินตนาการรอดูว่าจะมีตัวขยะใต้ล่างเยอะอยู่กันนะโอ้ยสะดุดนิ้วตัวเองสะดุดถุงมือเป็นเรื่องปกตินะครับแดดจ้าบวกกับน้ำเป็นสีออกแบบแดงใสๆจะใสก็ไม่ใสแดงก็ไม่แดงนะผมส่งเหยื่อตัวสีส้มลงไปนะเป็นของมาเชียนะผมเป็นปลายางนะกับหัวจิ๊กนะครับผม
เปล่าไม่อยู่นะครับขวางกัดแต่ไม่อยู่กัดแบบกลัวน่าจะตัวเล็กนะครับมีตัวนะครับดอกนี้มีตัวนะกัดแล้วเริ่มกัดแล้วเบี่ยงไปนะครับผมทิ้งเหยื่อลงน้ำปล่อยเหยื่อจมนะครับใจเย็นๆนะครับในการตกแบบหนอนยางเท็กซัสนะครับผมอย่าไปรีบร้อนกับมันนะใจเย็นๆนะครับผมยกมาทิ้งปลายคันลงนะครับยกมาเราตอนยกเรายกช้าได้ยิ่งดีนะครับผมเพราะจังหวะปลามันชาร์จอ่ะถ้าเรายกเร็วปลามันชาร์จตอนที่เรากำลังยกอ่ะปลามจะคายรีบคายเลยเหมือนมันแบบกลัวปลาส่วนมากจะชาร์จตอนเหยื่อที่กำลังจะตกลักษณะเหยื่อที่แบบขึ้นไปแล้วเหยื่อกำลังตกนะครับแต่ตอนที่เรายกอ่ะสายจะตึงนะครับถ้าปลามันชาร์จตอนเราสายจะตึงเนี่ยโอกาสได้ตัวได้น้อยนะครับผมเพราะปลามันจะคายส่วนมากปลาจะคายถ้ามันเคยเจอนะครับผมอันนี้ประสบการณ์เล่าให้ฟังนะถ้านั้นนะพี่มีวิธีหรือการตกหรือจะให้แนะนำให้ผมไปลองตกเหยื่อแบบไหนวิธีแบบไหนเม้นไว้ใต้คลิปเลยครับผมเราจะมานั่งตกปลากันนะครับกับแบงค์ไอเลิฟฟิชชิ่งเดอะฮันเตอร์นะครับผมเป็นจุดเริ่มต้นของผมเลยนะครับในวงการที่ทำคลิปนะฮะส่วนประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับผมก็ตกปลามาเยอะพอสมควรนะครับใช่ว่าไม่ตกนะครับตกมาแต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้เริ่มทำคลิปนะครับตอนนั้นยังไม่ได้เริ่มทำคลิปมาเริ่มทำคลิปในปี 2021 นะครับต้นปีฝากให้กำลังใจกันด้วยนะครับน้องใหม่กำลังจะก้าวมาอีก1 ก้าวนะครับผมเอานะครับโดนครับโดนไหมโดนนะครับผมโอเคครับได้ตัวแล้วฮะเอาครับได้ตัวนะฮะได้ตัวแล้วครับได้ตัวนะฮะนี่ครับมาเลยครับผมนี่ครับมาแล้วฮะสวยงามครับผมแบงค์ไอเลิฟฟิชชิ่งเดอะฮันเตอร์นะครับผมนี่ฮะผลงานนะมาแล้วครับได้แล้วฮะ1 ตัวนะครับผมได้แล้วครับเจิกมาเบาๆนะครับผมเจิกค่อยๆเจิกมาเบาๆเบาๆนะเรียบร้อยครับเรียบร้อยแบงค์ไอเลิฟฟิชชิ่งเดอะฮันเตอร์ครับไซส์สวยนะฮะใช้ประมาณ5 ขีด8 ขีดกี่ขีดไม่รู้กระเป๋าก็จะแบ๊วๆนะสีชมพูเรียบร้อยครับอยู่นะครับผมอยู่แล้ววันนี้มีผลงานแล้วนะครับไม่เสียเที่ยวนะฮะไม่ต้องส่งยาวนะครับผมสั้นๆพอวัดส่วนเลยครับนี่ฮะยางปลายางกับบ่อปลาสลิดนะครับผมบ่อปลาสลิดเก่านะฮะก็โอเคครับผม
ฝากแนะนำติดตามติชมได้นะครับ แนะนำกันได้นะพี่ๆนาๆนะครับผมสำหรับการตกปลาช่อนการใช้เหยื่อปลอมนะขอบคุณครับนี่ตัวแรกเลย